ให้มาคิดถึงทบนาเสียจังบ้านฉันนี้ต้องคอยวันใครจะกลับบ้านนาอยู่เมืองกรุงใจก็บุญแต่อยากจะดังด้วยความอังอยากจะกินได้น้ำตาลงก็จะทนคนน้ำก่อนจะจากมันมาเพื่อนมันว่าก่อนจากกันมาเพื่อนมันว่าให้ทำส่วนให้เป็นนักร้องให้เอามันจะในส่วนไม่ไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดีเมื่อสุริยนต์ยามสนเทียจะกลับบ้านนาจะเสียเราจะอยากจะทนจะทนที่นักร้องมันร้องเริ่มเกมแล้วครับสำหรับลีกวันจันทร์นะครับผมระหว่างคำผาน FC เจอกับพุงพุ้ยครับอันนี้เป็นวีคที่2แล้วนะครับผมวันนี้พุงพุ้ยมาในชุดเก่งนะครับเสื้อสีดำเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำนะครับส่วนคำผานที่ได้เต็ดนะครับมาในเสื้อสีภูตัวเก่งนะครับตอนนี้อยู่ที่เจ้า X ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ทำส่วนจะเป็นนักร้องให้ทำล้วนมันจะในส่วนมาเป็นไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชค อันนี้สุดเลยสุริยนต์ยามสนเทียบ้านนาจะเสียที่อยากจะทนฉันอดจะทนที่นักร้องวันน้องทุกวันน้องพี่และแฟนปรับขาไหนปรับขาแรกปรับมุมกล้องนะโผล่ไม่ชัดเลยโอเคครับเรียบร้อยมุมนี้ดีกว่าอยากส่งออกให้ลูกค้าทั่วโลกโดยนั่งทำงานมาดูฟรีคิกของคุณพุ้ยจังหวะนี้เริ่มต้นที่นี่ตอนนี้ครับด้วยคู่แข่งในประเทศที่เยอะขึ้นทุกวันแต่ลูกค้าเท่าเดิมเราอาจจะต้องหาตลาดใหม่ๆในการส่งออกครับแต่ที่เหนือกว่านั้นคือเราจะส่งออกกันแบบออนไลน์ยุคนี้เราไม่ต้องเดินทางไปหาตัวแทนนำเข้าแล้วนะครับลูกค้าก็มีให้เลยพร้อมทั้งระบบโลจิสติกแพ็คของส่งเอามาพุงพุ้ยจังหวะ2มาลีเบ็ดเก็บได้จังหวะนี้ยิงติดบอลกับเป็นลูกเตะมุมของพุงพุ้ยจังหวะนี้ครับ
ยกมาวันนี้ไม่มีใครครับเป็นลูกทุ่มของคำผานยูไนเต็ดนะครับคำผานของเพื่อนอยู่ถูกมาที่เจ้าปามแม่ลูกนี้อะไรครับบาร์21คืนไปที่กองหลังในวันนี้เก็บบอลได้ยกมาเจ้าปามแถว2ยังเล่นได้ครับคำผานบาร์21แม่ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของคำผานอีกครั้งครับถูกมาที่เจ้าปามเบอร์12บาร์21นี่เป็นดาวรุ่งมาใหม่หมายเลข18เรามาโยกเข้าขวาในวันนี้ยิงแม่ผู้สาประตูปาดออกหลังเลยแม่ยังไม่ออกตอนนี้เคลียร์มาที่ผู้สาประตูแม่ตั้งใจเจตนาเคลียร์หรือตั้งใจส่งแม่ตรงนี้กรรมการบอกให้เล่นต่อนะอยู่ที่เจ้าเจมส์ยกมาที่หมายเลข15เจ้าเอ็กซ์หมายเลข15ลูกนี้แม่ตัดแถว2ไม่ผ่านนะเป็นลูกทุ่มลูกเตะมุมของพุ่งพื้นครับโอ้บริวารพี่ลมมาแล้วเหลือเชื่อมานั่งคอยคนอื่นเขาเป็นด้วยเหลือเชื่อมันพยุงตัว จังหวะนี้ยกมาติดผู้เล่นของคำผานยูไนเต็ดออกหลังเวลาเป็นลูกทุ่มนะจังหวะนี้ไม่เล่นใครไม่มาอีกอ่ะจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของพุ่งพื้นครับเจอสายแข่งเจอนัดแรกสุดท้ายโดดแล้วไปเต็มนัดแรกไม่พลาดนี่ไงจุดโทษส่งไปยังลงชื่อไปแล้วอันนี้แม่บอลบังคับด้วย ไม่รู้แหละครับระวังจ่ายกี่บาทก็ได้รอบนี้จ่าย800ก็ให้เท่โอเครู้เรื่องไม่ได้นะมันพวกกันมันก็ต้องอย่างเงี้ยถูกป่ะไปสนุกกันจ่ายของเก่าของใหม่ติดอย่างเงี้ยเก็บตามเลยธรรมดาแต่วันนี้โอ้โหเก็บได้ครับแม่มึงคุยเอา2 24ยิงเรียบร้อยแล้ว1-0ขึ้นนำแล้วแม่โอ้โหจังหวะนี้ทำได้สวยครับโอ้โหหลบคำหานก็เซฟไม่ดีนะจังหวะนี้แต่ผู้สาวประตูแม่ปัดไปเข้าทางเรื่องของมึงคุยนะทีมพร้อมแล้วขึ้นนำแล้ว1-0แล้ว2พุ่งคุย FCเจ้าปามยิงโอ้ลูกนี้ชนเสาโอ้โหดูครับจังหวะนี้ฟาวใส่ผู้เล่นของพุ่งพุ้ยเลยครับเล่นต่อกันเล่นเปรียบจังหวะนี้พุ่งพุ้ยมาโดนคำผานจิ้มจังหวะ2เป็นลูกทุ่มของคำผานอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเล่นผมจะหาเล่น5 เท่าอยู่นะ5 เท่า 6 เท่าไม่ค่าสมัครก็2,000เลยมาเนี่ย2,000 ประมาณเนี้ยไปเล่นแบบอินเดียกันโอเคเรื่องสนามนี้ดีกว่าสนามนี้ดีกว่ามา2 สิงบ้างใกล้ๆบ้านโอเคแบบ2 สิงบ้างแล้วก็นู่นเราติดงานเรื่องไม่จะได้นัดน้องเหมือนได้เดี๋ยวคืนนี้ให้คำตอบแต่ผมจะแจ้งอีกทีนึงก่อนเพราะอีกคนนึงเขาก็อยากมาไอทีมอยากมาใส่ที่มีอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆแต่พวกชุดเดิมซื้อเตะสีเศร้ากันนะพวกดาร์คฮอร์สพวกอะไรสวัสดีครับส่วนนี้ยกมาพุ่งคุยแม่ไม่ถึงเพื่อนเป็นลูกชุ่มของคำผานเที่ยงจบบ่ายแล้วกินต่อหมายเลข99จังหวะไหนขึ้นไปที่หมายเลข7พุ่งคุยแหวกได้สวยตรงนี้พุ่งคุยมาหมายเลข7มาแล้วมาถึงแม่ไม่ผ่านเจ้าเอกออกมาที่แม่หมายเลข21ไม่ผ่านเหมือนกันครับผู้เล่นของพุ่งคุยพบกันหมดไง5 ทีมเตะ4 แมตช์พบกันหมดจังหวะนี้ไงเจ้าเจมส์เขาขวาเขามาแม่ครับผู้3 ประตูคำผานออกเร็วที่หมายเลข21จังหวะนี้โดนสกัดได้จังหวะ2เป็นของใครมันยังเล่นอยู่ยกมาแถว2เจ้าเอ็กยังไงดูครับมาพุ่งพุ้ยเพิ่งขออยู่พุ่งพุ้ยจากขนาดมาได้สวยวันนี้สกัดออกข้างไปนะเป็นลูกชุ่มของพุ่งพุ้ยหมายเลข18ยิงจังหวะนี้โอ้โหเจ้าเจมยิง1-1ออกหลังไปเหลือเชื่อจังหวะนี้มาโอ้โหลูกนี้2-0นี่น่ามานะจังหวะนี้ยังไม่ได้นะครับมีหมายเลข7ของความผานยูไนเต็ดครับ
บานหมายเลข7นี่ก็เป็นลูกเสือวัยเก่าแล้ววันนี้พี่หมายเลข10เจ้าปาล์มโอ้ยมาแต่ละดากเสียอย่างวันนี้โอ้ยกไปเจ้าปาล์มยังได้อยู่ปาล์มนะครับปาล์มโอ้ยภาษาไม่มีใครโอ้ถือว่าบ่นเพื่อนเลยบ่นอยู่แหมมึงไม่เอาไว้หำเว้ยแหมหวานยังเลยไม่ทันแล้วเรียกพวก หมายเลข7ของคำผาในวันนี้ยกไปถึงไหมแม่ถึงผู้สามตัวของผมคุยออกเร็วจังหวะนี้ติดหมายเลข19จังหวะ2ของเจ้าเจมส์ยกมาที่หมายเลข18แล้วบอลลงได้สวยจังหวะนี้ครับยังคลึงอยู่ยังโยกเข้าขวาอย่าไม่ให้ครับอยู่ที่เจ้าเจมส์มีเพื่อนขออยู่ให้ขนานเส้นมาที่หมายเลข15เจ้าเอ็กซ์มาอย่างนี้เจ้าเอ็กซ์ยังไงยิงปั๊มมือผู้สามตัวแล้วก็ยังได้อยู่เจ้าเอ็กซ์ให้เดือน2เจ้าปั๊มพลิกเข้าซ้ายจังหวะนี้ยังได้อยู่เลยคำผาในวันนี้ไงอาจารย์มุฟหน่อยอาจารย์มุฟหน่อยอยู่หมายเลข7โอ้แหวกได้สวยวันนี้แหวกแล้วก็แหวกแล้วก็แหวกแล้วก็แหกแล้วก็แหวกยังวันนี้มาไงจะปายิงไซก้อยมาผู้สามประตูผู้สามประตูออกเร็วจังหวะนี้โอ้ยังไงจะเข้ามือผู้สามประตูของคำผานยูไนเต็ดนะครับคำผานขอบอลมาที่เจ้าปาหมายเลข10มีหลังเข้าด้วยโอ้นี่จะยกไปผ่านเจ้าเอ็กซ์ไปที่ผ้าเข้าซ้ายตัดในแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโอ้เรียบร้อย2-0แม่จังหวะตรงนี้ต้องบอกว่าเจ้าปาเนี่ยจะยกผ่านมันไม่ผ่านเพื่อนนะครับ2-0แล้วคำผานยูไนเต็ดบอลเจ้าเอ็กซ์ขนานเส้นไปแม่ไม่รู้กันนะเจ้าเปาก็ไม่รู้จะให้เจ้าเปาตรงนี้เจ้าเปาปล่อยออกไปครับวันนี้ตัวมาผมคุยหมายเลข56กับปีแม่แล้วแบบรอบที่แล้วจังหวะนี้ยกมาถึงเพื่อนนะครับแดงพี่เพชรยกมาจังหวะนี้เจ้าเปายกที่หมาย18หมายเอาไปที่เจ้าเปาวันนี้พุ่งคุยขนานมาโอ้ไม่ทันจังหวะนี้ออกหลังไม่เองอยู่ที่เจ้าปาหมายเลข10พุ่งคุยขอยิงไกลวันนี้ติดบล็อกบอลลงได้จังหวะนี้เก็บไปก่อนขึ้นเวลาแรกนะประมาณ7 นาทีแล้วนะครับจังหวะนี้ยกได้สวยยังได้อยู่ครับโอ้ดูครับโดนจิ้มยังโอ้คำผานโอ้ดูคำผาน3-1โอ้ไม่รอดจังหวะนี้โดนพุ้ยแงะมาจะเป่าให้ที่หมายเลข99เจ้าเจมออกมาทางขวาจังหวะนี้ยังไงพุ้ยมีโดนยกมาหุ่นยกได้สวยมากจังหวะนี้แต่ทางคำผานจะช่วยกันได้ดีหมายเลข7แหวกวันนี้เจ้าปาหมายเลข10เบิ้ล1-2ไปทางซ้ายนี่ยังทันไหมไม่ทันนะยังทันอยู่แล้วจังหวะนี้ยังไม่ออกจังหวะ2เป็นของคำผานยกมาก็ไม่มีใครจังหวะนี้พุ่งแล้วก็พุ่งแหวกมาจังหวะนี้โดนจัดโดนดึงกรรมการเล่นต่อจังหวะนี้ไม่ฟาร์มได้เปรียบเพราะจังหวะนี้มาเข้าหลังพุ่งอีกครั้งครับโอ้จังหวะ2พุ่งเก็บได้หมดครับอยู่ที่เจมยกมาแล้วติดหมายเลข7แต่จังหวะนี้ยังไม่ออกครับอ้าวผู้สาวประตูกระโดดพลาดเหมือนกันครับหมายเลข7คำผานกลับมาที่หมายเลข10เจ้าปาล์มแหวกให้สวยเจ้าปาล์มเด็กผีวันนี้ยังไงเจ้าปาล์มชิงเข้าในใหม่มีเพื่อนอีกอ้าวจังหวะ2ไม่เล่นแล้วมาอยู่ที่พุ่งคุยปอกส้นละหมายเลข9โอ้โหหมายเลข56นี่ซ้ายนี่ยิงได้ดีมากแล้วแมววันนี้ยิงยังไม่เข้าเป้าแล้วกรรมการเปลี่ยนตัวแล้วจังหวะนี้สำหรับคนที่
มีแฟนอยู่ไกลกันแล้วกันนะคะ จังหวะนี้ยกมาไม่ได้เอาบอลลงไม่ได้แล้วผู้เล่นของคำผานยูไนเต็ดผมคุยกับ4พุ่มมาจังหวะนี้อยู่8-11ยังเคราะห์กันอยู่ยังได้จังหวะนี้จังหวะ2โอ้เป็นของใครอาร์ตมาเข้าทางคำผานไม่ได้ครับ หากคิดถึงเจ้าเอาไว้จึงอยู่ห่างไกลคนเลือกฟ้าหากคิดถึงเจ้าหัวเราะทุกคำสั่ง เบียงให้ได้หมายเลข4โอ้ยตีเบงหมายเลข4จะขอเองหรือเปล่าลูกนี้จะปั่นใช้โป้แม่บอลมันโค้งมาแล้วแม่หลุดออกหลังไปนะจังหวะนี้เป็นลูกชุ่มของเป็นลูกเตะจากประตูมาของคำผานนะ ที่เราจำไม่ต้องอ่อนแอที่เคยนั้นจำวันจะบอกลาใจสั่นไหวเมื่อเจ้าต้องจากไปขอเพียงแค่ห่วงใยจนวันสุดท้าย โอ้ยหมายเลข11ออกเองหมายเลข56ในวันนี้เล่น1-2อยู่นะแต่ตอนนี้ไม่ผ่านนะครับเป็นลูกชุ่มของคำผานเข้าซ้ายเอาฉีดยาลูกนี้หายเลยครับไล่มาเป็น1-2แล้วเอาละสนุกแล้วครับทีนี้ปุ่มพุ้ยทีมฟอร์มแรงแล้วนั้นแล้วกดเดี๋ยวทำประกันที่อยู่หมัดไปเลยครับโอ้โหนี่บังเดี่ยวสายนวดมาแล้วด้วยครับแปดกัปตันทีมคุณแบงค์กรุ๊ปคู่ที่2นี่สนุกแน่ครับยิงได้ติดบล็อกครับได้ในวันที่7ออกไปที่ทางขวาจังหวะนี้จังหวะ2ได้อยู่ปุ่มพุ้ยแหมยังคืนที่กองหลังโอ้ยอย่างนี้ต่อเส้นได้สวยพิกดีจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วแม่โดนตะการออกข้างไปก่อนแล้วเป็นลูกทุ่มของUFC ขอคิดถึงเจ้าหัวเราะทุกคำสัญญาที่เจ้าให้กับตอนนี้เจ้าเอียงวิ่งมาแม่ยิงติดบอลอีกจังหวะ2ก็ยังเป็นลูกทุ่มของ ชาวมหาสารคามอีก1 รอบได้ไหมเอ่ยทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะขอเสียงคน จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ เริ่มได้เต้นได้3 ชาแล้วว่า อย่าทำสักทีเลยรักบ้าใจจะโดนทำร้ายหัวใจที่อยากแต่ก็จะรู้ว่า เอ้าจังหวะนี้โอ้โหดูแม่ผู้สาวประตูคิดว่าจะจ่ายมาแถว2จังหวะที่โอ้หลงเข้าไปหมดแหมดูครับโอ้หลอกทีหลอกได้3เลยตัวนี้ผมคุยมาใหม่ผมคุยยกมาติดผู้สาวประตูเจ้าเอียงมงอยู่แล้วเอ้าโหมงย้อยๆเข้าประตูเลยครับ3-1ครับโอ้โหลูกนี้แม่ไม่น่าเชื่อนะครับแม่ผู้สาวประตูนี่ออกมาไกลเกินนะแม่ตัวเล่นของผมคุยได้มงสวนไปเลยครับสุดเองก็ยิงออกไปเองครับเจ้าปาหมายเลข10ผู้เล่นของคุยตัวนี้ทำผานยกมาขับไม่กล้ามองครับตัวนี้คุยออกมาขวายังได้อยู่คุยวิ่งได้สวยจังหวะนี้แม่บอลมันถนัดเท้าซ้ายถ้าเข้าขวาก็ไม่ถนัดแล้วครับตัวนี้ทิ้งได้สวยคำผานแล้วคำผานแล้วเข้าซ้ายยกมาโอ้ลูกนี้ ว่าไม่ใช่ตัวจริงแต่มาที่มีคนที่จริงใจว่าเธอคนนั้นกระโดดลงมาที่ไม่รู้ความจริงและตัวหน้าอุดมการอะไรดูในการปล่อยใจชีวิตจริงไม่ได้เพราะคนคนนี้มันไม่อยากจะเสียใจยอมรับสักแค่ไรรักตั้งใจจะรักเธอร้ายหัวใจมีฉันอยู่ไว้อยากแต่ตัวเธอรู้แล้ว ตรงนี้เอาไปเล่นกลางสนามยังได้อยู่ผ่านประมาณออกไปดีโอ้หมายเลข11แหวกมาทางขวาจังหวะนี้ไงหมายเลข11ยกมายังได้อยู่หมายเลข11โอ้ลองได้สวยดูคืนแล้วคืนก็โยกมา31โอ้ลูกนี้ทำบอลลั่นเองจังหวะนี้หมายเลข7
ก็บบอลได้หมายเลข7ออกมาที่เจ้าปามหมายเลข10เจ้าปามจะพลิกไม่ได้ติดผู้เล่นของคุณคุยเขาทางหมายเลข4แล้วก็แม่เตะทิ้งไปก่อนเลยครับหมายเลข99เป็นลูกทุ่งอีกคุณคุยอีกครั้งครับจังหวะนี้ อยากให้รู้ไว้ว่าฉันต้องการความรักสุดมาแค่ไหนหัวใจเธอยังไม่จำแม้ดูเป็นไงหัวใจสั่นสั่นแต่ก็ยังต้องการความรักจากใครสักคนเลยยังพบกับอะไรรักแค่ใจเธอทำเราหัวใจที่ฉันเก็บไว้ไว้ปากที่ฉันรู้ นี่ก็เสือตัวเองคือไม่ได้เจอแม่จังหวะพลิกได้แต่ที่มาต้องเป็นของประมาณแล้วก็โอ้ยิงสวนผู้สามถูกเข้าไปเลยมาที่ห่างเสียประตูตัวหนึ่งนะเป็นเวลาแรก ยังพบสักท่าอะไรรักแค่ใจเธอเริ่มทำเราหัวใจที่ฉันเก็บไว้และปากที่ฉันรู้ฉันกับเรายังได้ยังคงมีใจโดยไม่ใช่หากมันออกไปเพราะที่ฉันเก็บฉันที่เธอเห็นเศร้าแหมหมายเลข7ยิงติดบอลวันนี้ยังได้อยู่ชปามปั๊บบอลหน้าจังหวะ2ของพงพุ้ยจิ้มมาแล้วจังหวะนี้ใส่ผ่านนะแหมแบบนี้ในฟาวแล้วจังหวะนี้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับแหมจังหวะนี้ด้านหลังคนไหนชอบยกขอเสียงหนึ่งทีครับผมด้านหลังยกเลยแต่เธอไม่ได้ดูแลฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงจะส่งสักฉันจะไปหาเธอสุดท้ายขอที่หน้าประตูแค่กิ๊กไปใหม่ไม่ใช่เธอเองจะรอเธอตรงนี้เธอไหนก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วยต่อเลยพาเธอเดินไปต่อแค่กิ๊กได้ไหมทำทักเป็นเธอวันเดียวก็ยังเด็กวันเธอสองมือยังไหวชูขึ้นมาหน่อยเตรียมตัวโอ้พ่อยเธอผู้ชายเธอมีแฟนอยู่แล้วเธอผู้ชายเธอเป็นคนเคยคนเดิมรู้ตัวนี้เธอใช่ ขอเบอร์ด้วยเผื่อมีผลงานอะไรเอามาถ่ายในรายการนะด้านขอเบอร์น้อง จะไปแล้วสักให้ฉันยังไงบอกกับเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จักฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านั้นสติสตังไม่ค่อยได้รอเสมอรอวันที่แฟนที่หลับตาเตรียมตัวไปทันฉันตัวพร้อมจะเป็นเด็กเวลาที่เธอเหงาก็แค่เพียงเธอส่งสิ่งฉันจะไปหาเธอสุดท้ายขอที่มารักเธออยากจะเป็นใครในใจบ้านเพื่อนนี้เพื่อเธอตรงนี้เธอเลยเพื่อถึงเธอช่วยเธอช่วยต่อเพื่อเธอได้ไปต่อแต่ติดได้ทับมารับชมรับเชียร์กันต่อในช่วงเวลาหลังนะครับสำหรับพุงพุ้ย FC พุงพุ้ยยูเนต FC น้ำตานำอยู่นะครับนำคำผ่านยูเนเต็ดอยู่4 ประตูต่อ 1ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเราสนุกกันนะเรา ยิงไกลด้วยแหม่ดีออกไปครับอาจจะได้เจ็บอยู่กองกลางวันนี้แหวกมาโอ้โหดึงได้สวยอย่างเดียวที่กองหลังนะสวยคำผ่าน
ใช่คำผานมาโผล่ดีมีดาวรุ่งเยอะครับแมตช์นี้จังหวะนี้คำผานยิงไกลติดเจ้าเอียงออกข้างไปไม่รู้ชุ่มคำผานไม่ได้เจ็บมีเปลี่ยนผู้สาวตัวจริงแล้วผู้สาวตัวทรลงมาพักครับคำผานจะเจ็บผู้แหวกให้สวยจังหวะนี้ไปยิงรอดขาจังหวะนี้จะปามให้มาจังหวะนี้แถว2แล้วเข้าขวาแล้วก็ปั้นได้เหมือนกันครับรายมาเป็น2-4แล้วจังหวะนี้เราเริ่มสนุกแล้วแม่ผู้เล่นตัวจริงของคำผานยูไนเต็ดกลับมาแล้วจากลีดวันเสาร์แล้วสิรายมาเป็น2-4นะอยู่ที่เจ้าเอียงตัวเอียงแหวนสวยไหม1เจ้าเอียงมาเข้าซ้ายจังหวะนี้ออกมาที่ขวาสุดที่เจ้าเอียงแหวกมาที่เจ้าครับเจมส์ตรงนี้บอลเป็นสั้นไปเจ้าเจมส์เก็บได้เจ้าเจมส์ทิ้งไปยังได้อยู่ออกมาทางซ้ายไม่ผ่านนะตัวนี้บอลมันผ่านหน้าประตูอย่างน่าเสียดายมันถึงรวมแม่มีเสียวเงินครับผ่านเสียวตลอดนะครับผ่านไม่ต้องห่วงทีมนี้เสียวทุกช็อตครับไม่ต้องห่วงวันนี้ยังได้อยู่แล้วจะป่าว่าจะบอลขึ้นคำผานซึมที่กองกลางคำผานดูสีดานเถิงคำผานจะไปเองคำผานจะดึงอยู่คำผานออกไปทางขวาสุดจังหวะนี้พูดทำประตูที่2มีหนึ่งผลงานเพลงนี้นะครับผมตั้งใจอยากร้องให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยกันได้ฟังนะโอ้โหหายครับหายจังหวะนี้ยิงโอ้โหหายเลยเป็นไงครับสำหรับคนน่ารักสระบุรี5 ประตูต่อ 2นะอย่าไปน่ารักกับใครนะไอ้ตาของฉันบ้านเช่ไปจังหวะนี้ยิงไกลไม่ต้องกล่าวครับผู้เล่นของคุณผู้เล่นของคำผานนะคุณคุยได้เตะจากประตูมานะตัวนี้เริ่มที่จะเล็กหมายเลข15ออกไปที่กองกลางหมายเลข18ไปที่หมายเลข56นะครับมีนักขอมาเจ้าเอียงหมายเลข1เจ้าเอียงขึ้นไปที่หมายเลข18หมายเลข18แหวกไปครับยังได้อยู่แล้วก็ขอยิงใกล้มากครับออกสาวตัวนี้ปัดออกมาหมายเลข7ออกมาที่แบ็คซ้ายคือตัวนี้เขี่ยได้สวยยิงมาได้ดีจังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วเข้าซ้ายจะดึงไปเองจังหวะนี้แหมโดนขวางอยู่เป็นเรื่องของคุณคุยที่เมาจังหวะนี้กรรมการย้อนให้กรรมการให้ได้เปรียบนะครับกรรมการให้ได้เปรียบแล้วได้ยิงนะจังหวะนี้แหมแต่ก็ยังไม่รู้ครับยังเจ็บอยู่ข้อ2ยังได้อยู่ครับคุณคุยยังไม่ออกคุณคุยขอยิงไกลก่อนเลยมาขอโทษขอโพยกันครับแค่นั้นเองครับผมขอโทษกันนี่ขอกรรมการลูกนี้เข้าข้างหลังนะน่าจะให้ใบเหลืองหน่อยแหมผ่านเข้ามาทางขวาคำผ่านมองไม่ดูยังไม่ให้คำผ่านเอาไปที่หมายจับปามหมาย10จับปามโอ้ยยังได้อยู่ตัวที่2ก็เป็นของคุณเพียบโอ้โหนี่ติดเจ้าเอียงออกหลังไปครับเป็นมุมมาเร็วๆตัวนี้มาเข้าทางของคุณคุยไปที่18ตีบอลมาแล้วกองหน้าคุณคุยมาทางซ้ายขวามีซ้ายขวาจังหวะนี้เข้าซ้ายหายโอ้โหเหลือเชื่อมือแม่มึงเอาขาหลังยิงบอลออกไปจะเหลือเชื่อดูตัวเจมโอ้โหนี่สกัดจากเส้นเลยนะแม่ดูเงินเจ้าเจมอะไรก็9เจ้าเจมให้เอียงมีทางซ้ายขอบอลเจ้าเอียงให้1-2จังหวะนี้ยังฟังแล้วก็ยังไงยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบเลยเชื่อหยุดความรักเท่านั้นเท่านั้นเมื่อฉันละลายยอมทำทุกอย่างลบทางไปให้เธอเรื่องหนึ่งนี่ยิงไปไม่ต้องตอบนะหลุดออกขวางเองนะหมายเลข18อย่าไปนะรักจะไปนะไอ้ตาของฉันวันนี้กองกลางสวัสดีที่แบ็คขวา
ใจ คำผ่านจะเรียกว่าเซตบอลมานะในพื้นที่ของตัวเองนะตรงนี้ลูกนี้คำผ่านขอยิงไกลเอ้าแม่ตรงกรอบงั้นแม่บอลมันเกือบหุบหน้าลูกนี้จังหวะผู้สาวตัวเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับเป็นลูกทุ่งของคำผ่านด้วยนะเกิดครับ ในรอบสุดท้าย เนี่ยเป็นทีมที่รวมทีมมาออกกำลังกายนะครับแม่แล้วก็ไปเล่นผลสกอร์นะครับแม่จังหวะนี้กระโดดโป่งฟุตบอลนะ หัวใจที่สุด ได้ Number one ได้ ใจเอาไอ้ยกความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันเลยเพียงทำทุกอย่างทำได้ให้เธอหยุดมอง Yes sir ตัวพี่เป็นลูกสาวคนนี้ที่ช่วยให้เราด้วยนะครับผม จังหวะนี้ได้ยิงนะครับแม่คำผานแล้วบอลสปินยังไม่ออกครับแม่ผู้สาวตูรับออกมาคุยกว้างมาเร็วที่หมายเลข18จังหวะนี้ยกไปทางซ้ายแล้วจะหมายเลข56หยอกเขาสวยแล้วเข่าซ้ายด้วยครับจังหวะนี้ยังไงพลิกได้สวยมีเจ้าเอียงขอไม่ให้โอ้โหหายเลยจังหวะนี้มา6-2แล้วโอ้โหต้องบอกว่าซ้ายขวายิงหนักพอเลยหมายเลข56โอ้โหครับผ่านยูไนเต็ดขึ้นเกือบได้ประตูที่3เหมือนกันแม่แต่พอจบไม่ได้ครับโดนโอ้ยหนีห่างมาเลยมาใหม่ครับผ่านจะไปเองตรงนี้แม่โดนทีมบอกด้านข้างไปลูกทุ่งนะถูกฝ่ายหมายเลข7ตวัดยิงวันนี้มาเข้าทางของเจ้าเจมออกไปทางซ้ายจังหวะนี้หมายเลข56ยังไงเข้าขวาลูกนี้ไม่ได้ครับทีมบอกข้ามไปก่อนนะหมายเลข56เจ้าเจมมองเพื่อนว่านี้ยังให้อยู่ยกไปเอาไปแมทก็ได้ถุงเท้าแตกก็ได้ขอว่าให้ที่จะไม่เคยใส่ถุงเท้ายาวเตะบอลแข่งลิเกที่ไหนปุ๋ยมากตรงนี้ปุ๋ยจับบอลมาทำปุ๋ยแม่คำผ่านแต่บอลไม่ดีเลยวันนี้มายืนมาเจ้าเอียงออกที่เจ้าเจมแม่เบิร์นบอลใกล้ๆนะบอลเท้าสุดเท้าอยู่นะตอนนี้เจ้าเอ็กเข่าซ้ายเจ้าเอ็กขอบ้างจังหวะนี้แม่อยากมีเป็นชื่อผู้ทำสกอร์บ้างนะครับเจ้าเอ็กอาชิตะโดดสู้ครับผู้ชายของพี่เอกของเรานะมาใหม่ครับปุ้งปุ้ยตัดไม่ได้ครับการเล่นแล้วผู้เล่นของคำผ่านยกมาให้ถึงกับหมายเลข4เจมเก็บบอลได้เจมยกไปทางซ้ายหมายเลข56บอลลงได้จังหวะนี้ไงก็ยังง่ายมีขอแล้วก็ยิงติดบอลอีกครั้งครับจังหวะ2เป็นของใครหัวบอลลงได้ดีจังหวะนี้แมตช์เกือบออกงานประธานจังหวะ2ไม่ได้อยู่คุณพี่เอาคุณจ่ายมาเข้าทางเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหแอสซิสต์ได้ดีครับโอ้โหนี่จะเกี่ยวรักษาเลยยังไม่ได้ครับจะปาหมูจิ้มสวยจังหวะนี้จะปาลูกนี้เตะทิ้งกันเองโอ้โหต่างคนต่างแย่งกันเล่นนะผู้เล่นของคุณพี่ไปดูเตะมุมของคำผ่านที่ไม่เตะนะไหลมาแถว2เจ้าปามติดไซก้อยตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับ2มี2ง่ายของแกสวยไหม7แขนที่สวยจังหวะนี้ต้องกลางมาหนาไปเจ้าปามไม่ได้ครับติดคุณพี่ครับยกมาคำผ่านเข้ามือผู้สาบุงคุยนะครับผู้รักษาประตูบุงคุยออกมาที่หมายเลข99เจ้าเจมออกมาที่หมายเลข18ถูอยู่ของขวาแล้วจะยิงแล้วจะติดกระเด็นยังไงเอ้าแม่ชนคานจังหวะ2ลูกทุ่งของบุงคุยคำผ่านยูไนเต็ดนะครับขอบคุณนะครับพอเหอะเอา
นี่ยังเป็นเยาวชนน้องๆเลยครับเฮ้ยเจ้าเจมส์ตัดได้เจ้าเจมส์เข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้หายเลยครับโอ้ตรงนี้7-2แล้วครับ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีจะช่วยเห็นใจคนนั้นแล้วนี้สุดท้ายพูดมาแล้วรอดได้ยังไม่ได้ชีวิตแล้วชีวิตขึ้นมาในคนโสดใครใครยังโสดชีวิตแล้วขึ้นมาแล้วOne, two, three, let's go. Oh, man, because here we are, thenโอ้ยมาแล้วพุงพุ้ยตัดได้พุงพุ้ยแล้วครับพุงพุ้ยจังหวะนี้ให้มา4 ด้านเทินยกมาชนเสาอีกแล้วโอ้ยังไม่ได้ครับดูครับโอ้เหลือเชื่อโอ้นี่ต้องด่ากันเองนะผู้เล่นของพุงพุ้ยโอ้โหจังหวะนี้ ในช่วงบางคนโชว์เอวหน่อยเร็วมีเอวไหมดึงออกมาจากบ้านกันสวัสดีสาวสวยรับสายเอาทุกคนเสียงก็ไม่ได้ดังที่ตัวเองนะครับผมรอบนี้เขาบอกว่าอกหักเป็นเรื่องเล็กครับ กระทอเล็กเรื่องใหญ่ มากระโดดจากพวกเราแล้วครับคืนนี้ว่าชอบเจ็บใจโว้ยที่รักใครว่าชอบเฮ้ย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 โยกแนวขึ้นมาสาบมันลงคอจะมีพอแต่ผมรักหัวใจ คำถามเปลี่ยนประตูแล้วครับอยากเป็นเองก็ไม่บอกเจ้าปามขอเป็นซุปเปอร์เซฟเองเลยวันนี้ ไม่ใช่ดีแต่ก็ยังรอโทษนะ เธอเรียกทางไหนที่บอกเธอเด้อเจ็บใจเยอะที่รักเจ็บใจที่รัก มันไม่แจ้งตั้งนานนะผมไม่เข้าใจง่ายดีจบแม่ไปง่ายดีเอาเจ็บใจจังที่รักวางหักโหยแต่ไม่ตายมีอีกไหมมีชมมาสาบใจโหยเราจะไง ไอ้แด้กำลังตามมาไอ้แด้ดิไอ้แด้แด้มาหรือเปล่าผมเพิ่งตื่นมาผมก็ไปหาคุณตะกี้เนี่ย กินเหล้าก็เห็นน้ำตาดีกว่าต้องเห็นยากขนม ท้ายรถให้ถุงเสื้อน่าจะมีมั้งคุณจังหวะนี้พุงพุ้ยไม่ได้ครับแหมคำผานประกาศออกข้างไปนะครับคำผานยกมาใหม่วันนี้มาทุบมาให้ที่ยังพุงพุ้ยเปล่าจิ้มเอ้าโดนเสาเหมือนกันนะพุงผานโอ้ยดูครับไปดูทุ่งพุงพุ้ยครับอ่านมาให้สัญญาณไปดูทุ่งของพัดบอลครับ เอาเจ็บเอาเจ็บ ทุ่ง เอาหักโหยแต่ไม่ตายมีอีกไหมมีชมมาสาบใจ เกี่ยวมาก็โดน แล้วยังไงเจ็บ ไม่โดนใครครับไปดูทุ่งของคำผานยูไนเต็ดคำผานทุ่งไปวันนี้ยกมาโอ้โหวางเท้ายิงดีไหมแต่มันไม่ตรงต่อจังหวะนี้หลุดออกหลังไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ็
จ็บใจจะโหที่รักวายโดนกันแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีเจ้ามาสาใจโคนไม่เจ็บเลยเจ็บไม่ไหวร้องไห้ว่าถูกแก้วนี้ฉันตาขอกินเพียวเพียว โอ้จังหวะนี้ไล่มาแล้วครับ3-8 เสียงตะโกนดังๆที่เราเชิญเลยคนใหม่ มึงท้ามาดิ55ว่าหายสอนนี่ เอาเถอะให้เธอมองเพื่อเชื่อเพื่อแก้วว่าไปเฮ้เฮ้เอาจนได้เฮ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 ้ช่วยเราไม่ตลกว่าเราไม่ถูกเวลาว่าที่ใครมาทำก็ยังไม่เห็นจะสนใจช่วยบอกว่าทำไม่ถูกแค่ที่เรามันจะ ช่วยยกมาคำผานสกัดออกข้างไว้ก่อนยังไม่ออกครับลูกนี้มาเข้าทางของคำผานเข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับไม่ได้ล็อกรถทีมาคำผานมาแล้วครับคำผานแหวกไว้จังหวะนี้ยังไปได้ด้วยโอ้โหยังได้อยู่มาเข้าทางของปุ้ยจังหวะนี้เอาปุ้ยจะแหวกไปปุ้ยมาแล้วปุ้ยได้มาที่เกิดปุ้ยยกมายังได้อยู่จังหวะนี้กรรมการว่าไง อารมณ์จะกดเชยที่แก้มตูดก็ใช่และที่เธอไม่ที่เขาไม่ถูกจะทำมันเล่นตลกไอ้เนื้อ ขวานทุกมาขวานอยู่ในเต็ดขวานแหวกมาด้วยแหวกให้สวยกว่านี้ขวานมาทางซ้ายมาทางโยกเข้าขวาเอาทางซ้ายไม่ผ่านนะตัวนี้เตะทิ้งก่อนเลย เข้าตา ของมา ชอบทำไรก็ไม่ได้ ปุ้ย อะไรให้เธอบอก ปุ้ยหลอกมาที่99ปุ้ยมาเข้ากลางสนามปุ้ยยกมาแล้วนี่สวยจังหวะนี้ยังไงมาเลย21ยิงไม่ได้ครับสมานยกมาไม่ถึงใครตัวนี้สนุกเล่นเป็นแค่ตัวแสบเธอเอาชกตาชื่อไม่เป็นช้างข้ามไปเธอจะมีสติสิ่งแรกคนดังสนั่นไม่รู้คนไหนก็ฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อแต่เราไม่รู้ไม่บอกแต่เธอไม่สิ่งที่หาแต่เธอทำเป็นมิสกอร์ทำลายก็ไม่เคยทำเข้าใจแค่เธอรำคาญสิ่งที่ไม่ยกมือฉันยกมือลายมันจะมีเสื้อลายๆครับกดตอนนั้นถุงมาของค่ายหยิบวันนี้ปุ้ยครับยิงติดบล็อกโอ้โหไม่ตรงกรอบว่าแม่ยังได้คอนเนอร์ในวันนี้ทีมเราเลยยกมาปุ้ยแย่เอ้าแม่กับได้เหมือนกันแม่สกัดมาก่อนจังหวะ2 ไปของปุ้ยเหมือนกันครับปุ้ยคือทีม3 ประตูเจ้าปามมองพื้นแหลกแต่รอดขาในวันนี้ยังกล้าเล่นนะปุ้ยมาที่กลางสนามปุ้ยมาเองปุ้ยแบกเขาสายมานี่มาเล่นพาวเวอร์เพลย์หรือเปล่าเอ้าโอ้โหดูเลยเชื่อโอ้ยดูมันบุกมายิงครับแม่นี่มาเล่นฟุตซอลหรือเปล่ามีพาวเวอร์เพลย์ด้วยโอ้โหลูกนี้ยิงสวยครับแม่ไล่มาเป็น4 ประตูต่อ 9นะครับก็ไม่ใช่จักถูกทำอะไรก็ไม่เข้า โอ้โห ไม่ชอบ แหมมาเล่นประตูมันดีตั้งนานแล้วมันน่าจะให้มาเล่นตั้งนานนะมันทำเล่นกองหลังเลยอยู่ที่คำผานอยู่นี่ติดบล็อกครับเป็นลูกช่างของคำผานอยู่ในเต็ดคำผานไม่ได้เจ็ดมาได้เจ็ดตัวมาใกล้อย่างวันนี้มีแซะด้านหลังแต่ยังได้อยู่ครับตัวสองเป็นของพุงมาแบบที่สวยจังหวะคำผานทิ้งเลยกรรมการบอกเล่นต่อจังหวะนี้คำผานเจ้าปามเฟี้ยงมาโอ้บอลมันตกพื้นแล้วโดนข้ามหัวพี่น้องเลยขอเสียงคนนักผู้ชีวิตหน่อยเลยก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วโอ้โหเป็นนั้นว่าคำผานพ่ายให้กับปุ้ยไป9 ประตูต่อ 4นะครับ